สวัสดีครับ진짜 오랜만입니다 여러분 ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับทุกคน 잘 지내셨어요? สบายดีกันหรือเปล่าครับ 마지막으로 온 게 언제예요? ล่าสุดผมมาเมื่อไหร่นะเมื่อไหร่นะ ไม่รู้หรอ 2022년? 2022 หรือเปล่า 진짜? จริงเหรอเนี่ย 그랬는데요 นานแล้วนะครับเนี่ย 히트뽕만가? 마지막에 เยอะๆเลยเหรอคิดถึงมากเลยเหรอ 보고 싶었어요 คิดถึงทุกคนมากเลยนะคะ 시작하겠습니다 เริ่มเลยแล้วกันนะคะ just wanna enjoy this time when I'm taking. Oh, we felt the same, remember in the moment. You didn't really trust on love that you said to me. But my shouting is I did without you. 오늘 화요일이잖아요 วันนี้วันอังคารใช่ไหมคะ 평일인데 뭐 일 떼고 오신 건가요? วันนี้เป็นวันธรรมดาไหนมีใครโดดงานมาหรือเปล่า 감사합니다 다음 곡 가보도록 하겠습니다 ไปเพลงต่อไปกันครับ Ooh,
네, 제가 기억하는 태국어가 있는데 มีภาษาไทยคำหนึ่งที่ผมจำได้ 뭐였더라? คำว่าอะไรแล้วนะ 낭낭뚜쭈? ถูกไหมครับ 맞아요? 아, 이게 의미가 뭐였죠? ความหมายมันแปลว่าอะไรนะทุกคน 아, 사랑이 อ๋อ แปลว่ารักนะจุ๊บจุ๊บนี่เอง อย่างนี้นี่เอง 네, 태국 멤버들은 굉장히 귀여운 것 같아요. มอนเบเบ้ชาวไทยน่ารักกันจังเลยอะครับ 즐거우세요? สนุกไหมครับ 네, 이거는 그냥 애프터라서 อันนี้ยังเป็นแค่น้ำจิ้มนะ 공연에는 더 재밌을 거랍니다. เดี๋ยวตอนคอนเสิร์ตจริงๆจะสนุกกว่านี้อีกนะคะ 네, 그러면 마지막 곡 들려드리겠습니다. งั้นไปเพลงสุดท้ายกันครับ 감사합니다. ขอบคุณครับ 그리고요. เดี๋ยวเจอกัน